ธุรกิจจะเติบโตได้งานหน้าบ้านต้องสวยนะครับส่วนหลังบ้านก็ต้องแข็งแรง หลังบ้านที่ผมพูดถึงคืออะไรล่ะครับการทำบัญชีไงครับหลายบริษัทเนี่ยน่าจะปวดหัวกับการจัดการบัญชีกันอยู่แล้วแหละโดยเฉพาะช่วงปิดบัญชีแล้วก็จัดการภาษีนะครับนี่ใกล้แล้วด้วยการมีระบบหลังบ้านที่ดีมันเหมือนมีเสาเข็มของบ้านที่แข็งแรงครับ BT ของเราเองเราผ่านการ rebranding นะครับเราผ่านการ restructure องค์กรนะครับแหมต้องบอกว่าออกมาสวยสดงดงามเนี่ยจริงๆก็เพราะว่าหลังบ้านเนี่ยเรามีเสาเข็มที่แข็งแกร่งเกิดจากการที่เราเลือกใช้งาน Peak ครับPeak จัดการหลังบ้านให้ง่ายขึ้นประหยัดเวลานักบัญชีมากขึ้นวันนี้ครับผมอยากจะตอบแทน Peak แพลตฟอร์มสำหรับการทำบัญชีแบบออนไลน์ว่าเมื่อการใช้งานเกิดขึ้นแล้วนะครับทำงานได้ยังไงและที่สำคัญเหมาะกับใครบ้างช่วยยกระดับการทำงานของบริษัทให้ดียิ่งขึ้นได้ในแบบไหนครับก่อนอื่นครับทำความเข้าใจกันก่อนทำไมบริษัทอย่างเราต้องมีแพลตฟอร์มการทำงานบัญชีบางคนบอกโปรแกรมบัญชีก็พอแล้วมั้งโปรแกรมบัญชีเนี่ยเอาไว้บันทึกนะครับแต่ว่าแพลตฟอร์มเนี่ยจะมีระบบที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้เป็นมากกว่าการบันทึกความสะดวกที่เกิดกับผู้ใช้งานนะครับก็สามารถทำให้การเห็นข้อมูลมันครบครันขึ้นเรียกง่ายๆมันก็คือการเสริมอาวุธให้กับธุรกิจนั่นเองผมจะสรุปเหตุผลนะครับที่ทำให้ผมตัดสินใจใช้แพลตฟอร์ม Peak น่าสนใจชัดๆเนี่ย3ข้อแน่ๆครับ1ครับประหยัดเวลาในการทำบัญชีผมเนี่ยไม่ใช่นักบัญชีแน่ๆนะครับแต่ว่าเมื่อผมให้เครื่องมือจัดการครบเครื่องกับนักบัญชีอันนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้เขาสามารถบันทึกข้อมูลทั้งหมดบนคลาวด์เขาไปทำงานที่ไหนก็ได้ผมอยู่ตรงไหนผมก็เห็นได้ทุกที่เหมือนกันไม่ได้เซฟบัญชีไว้ในเครื่องใดเครื่องหนึ่งนะครับและ2นะครับทำให้ผมเข้าใจภาพรวมของบริษัทได้ดีขึ้นอันนี้เห็นทันทีด้วยผ่านหน้าต่างแดชบอร์ดนะครับตรงนี้จะบอกหมดบอกรายได้บอกกำไรขาดทุนสินค้าขายดีนะครับหรือแม้แต่นี้ฮะใครติดเงินเราอยู่นี่ใครเป็นลูกหนี้นะครับหรือเราติดเงินใครนี่นะครับช่วยตัดสินใจได้นะเงินเราอยู่ไหนนะครับตอนนี้เงินไปเที่ยวอยู่ในส่วนไหนบ้างนะครับค่าใช้จ่ายที่เกิดรายได้ที่มานะครับตรงนี้ทำให้การตัดสินใจของเราแม่นยำมากขึ้นเพราะว่าเปิดปั๊บเราเห็นเลยในรูปแบบเรียลไทม์และ3นะครับช่วยให้คุณเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นการมีหลังบ้านที่ดีเนี่ยช่วยต่อยอดธุรกิจนะครับเพราะว่าเวลาคุณต้องการแหล่งเงินทุนนะง่ายๆเงินกู้นี่แหละติดต่อแบงก์คุณมีซอฟต์แวร์หรือแพลตฟอร์มแบบนี้ครบอยู่แล้วเนี่ยอนาคตไม่มีการสะดุดทางด้านการเงินเลยครับตอนช่วงที่ผมสำรวจพีคนะครับเพื่อจะนำมาใช้งานเนี่ยผมก็รู้ว่าพีคมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนแหละครับอ้าวและใครล่ะครับที่เหมาะกับพีคต้องบอกแบบนี้ครับพีคจะเด่นเรื่องการเชื่อมต่อกับระบบอื่นๆที่มีมาก่อนหน้านี้แล้วทั้งแพลตฟอร์ม e-commerce นะชื่อดังเนี่ยที่หลายคนก็ชอบไปค้าขายด้วยเนี่ยนะครับก็ปลั๊กเข้ามานะครับเพื่อเอามาทำในระบบบัญชีแบบนี้หรือระบบในองค์กรที่คุณมีอยู่ดังนั้นนะครับพีคเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ทำธุรกิจทั้งซื้อมาขายไปแบบ e-commerce หรือจะเป็น tech startup ก็ได้หรือแม้กระทั่งบริษัทมีเดียอย่าง BT อันนี้เราบอกเลยว่าเราใช้พีคได้นะครับแม้ว่าเราไม่ได้เป็นซื้อมาขายไปเรามีการรวบรวมผู้คนที่มีไฟฝันเดียวกันมาสร้างสรรค์นะครับรูปแบบของภาพคอนเทนต์วิดีโอต่างๆเราขายงานออกไปก็บันทึกผ่านพีคได้เช่นเดียวกันพีคเนี่ยจะมีระบบโครงสร้างที่เข้าใจง่ายไม่ยุ่งยากเลยนะครับสามารถจะจัดการได้หมดนะครับผมอยากจะให้ดูก่อนนะว่ามันดูเอกสารได้ทุกอย่างนะครับรายรับรายจ่ายนะครับสินค้าการเงินบัญชีนะครับพอคุณแท็บวางเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันนะครับซึ่งหลังจากผมใช้พีคเนี่ยผมก็เพิ่งรู้ครับว่าบัญชีกับเรื่องการเงินเนี่ยมันคนละเรื่องกันเขาแยกกันไว้เลยนะครับบัญชีเรื่องหนึ่งนะครับการเงินเรื่องหนึ่งนะครับจะดูภาพรวมได้แล้วก็ไปข้างหน้าได้บัญชีคือการเก็บอดีตมาจนถึงปัจจุบันการเงินคือการมองไปข้างหน้านะอันนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งนะครับแล้วก็ทำให้บริษัทเนี่ยดีขึ้นถ้าคุณรู้จักเรื่องนี้แต่ทีนี้ครับการจะออกเอกสารใบเสนอราคาใบวางบินใบกำกับภาษีรวมไปถึงการบันทึกจากเอกสารเหล่านั้นนะครับผมให้ดูตรงนี้ก่อนนี่เวลาเราดูที่รายรับนะครับเราจะดูภาพรวมใช่ไหมครับเราอาจจะไปดูที่เรื่องของใบเสนอราคาแล้วเราไปสร้างนะครับพอเราพิมพ์เนี่ยนะครับกรอกอะไรเข้าไปก็แล้วแต่เนี่ยมันจะสร้างเอกสารขึ้นมาได้หมดผมยกตัวอย่างสิ่งที่ผมทำแล้วนะครับอย่างเช่นเราไปดูเรื่องของใบเสนอราคาทุกใบที่บริษัทเคยทำมานี่นะครับพอเราดูทั้งหมดปุ๊บแล้วเราเลือกสักอันนอกจากเราจะเห็นฟอร์มปกติที่มีการคีย์เข้าไปจากพนักงานอันหลากหลายเนี่ยที่รับหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยคุณกดพิมพ์นี่ครับคุณผู้ชมดูนี่ฮะ
เขาสร้างเอกสารใบเสนอราคานะครับให้เราได้สามารถพิมพ์ออกมานะครับหรือส่งไปนะครับด้วยหน้าตาแบบนี้ดูเป็นมืออาชีพมากๆนะครับพีคจะช่วยตรวจสอบความถูกต้องของรายการการเคลื่อนไหวทางธนาคารให้ด้วยช่วยลดระยะเวลาในการทำงานบัญชีของนักบัญชีไปได้เยอะนะครับเรื่องนี้ CEO อย่างผมเห็นเรียลไทม์ส่วน CFO หรือ Chief Financial Officer ที่ดูแลด้านการเงินนี่เขาชอบมากๆเลยครับจุดเด่นอีกอย่างของ Peak ก็คือมีระบบ Peak Tax ช่วยจัดการเอกสารทางด้านภาษีนะครับนี่อยู่ตรงไหนล่ะไปดูส่วนรวมแอปพลิเคชัน9ตุ่มนี้นะครับแล้วก็เลือก Peak Tax กดโป้เข้าไปนี่คุณผู้ชมครับสามารถจัดทำรายงานแบบภาษีที่เราเคยได้ยินตั้งแต่เด็กจนโตฮะพงด1พงด2พงด3พงด53หรือพพ30ต้องบอกว่าตอนนี้ระบบนี่นะครับถ้าเป็นพงด3พงด53พพ30เนี่ยใช้งานดีเลยทั้งนี้เขาทำอะไรให้เราครับเขาสามารถตรวจเช็คความถูกต้องว่ามีการยื่นรายการซ้ำกันหรือไม่ปกตินักบัญชีเนี่ยจะปวดหัวมากเลยเทียบหน้าจอ2จอ Excel ใช่ไหมบางคนต่อจอ3-4เลยเพื่อมานั่งดูว่ารายการไหนมันไม่ตรงกันแต่เมื่อมีซอฟต์แวร์แล้วแพลตฟอร์ม Peak นะครับจะช่วยลดโอกาสการเกิดการผิดพลาดในการยื่นภาษีนักลงทุนของคุณจะต้องหลงรักสิ่งนี้ผมทำให้ดูเลยดีกว่าครับ Peak Tax นะครับเริ่มดึงข้อมูลก่อนหน้าแรกนะครับปุ่มกลางนี้นะครับมันจะเป็นการดึงข้อมูลนะครับก็แน่นอนแนะนำต้นเดือนไปปลายเดือนนะครับจะเดือนไหนก็แล้วแต่ก็ต้องวันที่1ถึงวันสุดท้ายของเดือนนะครับเราเพิ่งผ่านกุมภากันมาปีนี้29วันนะนี่พอดึงปุ๊บระบบก็จะใช้เวลาสักครู่นะครับแล้วก็แจ้งเตือนมาว่าพร้อมแล้วพอพร้อมแล้วปุ๊บนะครับรู้ว่ามาแล้วดึงเสร็จนี่เอาพพ30สร้างแบบพพ30นะครับพัวนะครับเปิดขึ้นมาเราจะเจอวันอย่างเช่นเดียวกันว่าเราเอางวดภาษีไหนนะครับเราก็จัดการไปต่อพอไปต่อปุ๊บเราก็จะดึงขึ้นมาหมดนะครับเห็นว่าเราค้าขายกับใครไปบ้างอันนี้นะครับเวลาที่เราจะตรวจสอบปกติแล้วเราต้องกระทบกันเองมองจอซ้ายจอขวาแต่ต่อไปนี้ปุ่มตรวจสอบปุ่มเดียวพัวนี่ครับกดแรงไปหน่อยนี่มาเลยครับสังเกตสัญลักษณ์นี้นะครับติ๊กถูกหมดก็แปลว่านี่คือการยื่นที่ไม่ซ้ำกันนะครับไม่มีการซ้ำซ้อนถือว่าดีมากแต่ถ้าเกิดว่ามันซ้ำซ้อนนะครับถ้าระบบสงสัยจะขึ้นธงส้มอันนี้ก็ช่วยทำได้มากเลยทีเดียวนะครับสามารถจะดึงภาษีทั้งภาษีหักหน้าที่จ่ายภาษีซื้อภาษีขายเอามาเปรียบเทียบกันนะครับแล้วก็สั่งพิมพ์ออกมาได้ด้วยโอ้โหเป็นหน้าฟอร์มแบบไหนเป็นหน้าฟอร์มแบบเอกสารราชการเลยผมให้ดูฮะออกมาพัวเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ติ๊กให้พิมพ์ให้ไปเสร็จเลยนะครับถ้าเป็นซอฟต์แวร์บัญชีแบบเก่าแก่หน่อยอันนี้คุณต้องมากรอกเองนะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้นะครับเขาดีไซน์มาให้แล้วนะครับสามารถทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยง่ายทำเสร็จได้ไวดังใจเลยครับการใช้งานพีคก็พีคสมชื่อนะครับอำนวยความสะดวกให้กับการทำบัญชีบริษัทแต่แน่นอนนะครับบริการที่ดีก็ต้องมีราคาที่ต้องจ่ายเรามาส่องแพ็กเกจกันหน่อยนะครับว่าพีคคิดยังไงเอาเป็นว่าจะใช้ฟรีก็ใช้ได้นะครับ1ผู้ใช้งานไม่จำกัดจำนวนเอกสารติดต่อได้20รายการนะฮะแล้วก็จำกัดสินค้าอยู่5รายการในขณะที่เบสิกก็เริ่มที่เดือนละ500บาทอันนี้5ผู้ใช้งานนะครับเราใช้พีคแล้วเราไปพีคสุดเลยดีกว่า Pro Plus นี่นะครับแพ็กเกจโตสุดนะครับ 1,200 บาทอันนี้10ผู้ใช้งานมีระบบ Peak Payroll ทำเงินเดือนได้ Peak Board นะครับเอาไว้ดูการจัดการได้นะครับแล้วก็เชื่อม API กับพาร์ทเนอร์ต่างๆทั้งนี้นะครับถ้าเกิดสมัคร3เดือนเป็นยังไงเอาถูกลงเซ่นี่นะครับจาก 3,600 เหลือ 3,500 แต่ดีสุดก็1ปีไปเลยนะครับเพราะว่าจะเหลือเพียงเดือนละ 1,000 บาทนะครับทั้งหมด 12,000 บาทต่อปีเมื่อมองเรื่องความคุ้มค่านะครับสำหรับเจ้าของธุรกิจหลายๆคนคุณฟังตรงนี้คุณก็ยิ้มใช่ไหมครับเพราะว่าบริษัทเราก็เหมือนลูกเราการเลือกของราคาถูกเกินไปมันอาจจะไม่ใช่กลยุทธ์ที่ดีที่สุดในการดูแลลูกของเราให้เติบโตหรือเติบใหญ่ไปได้ฉะนั้น Peak จะเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่เอาอยู่ตั้งแต่วันที่กิจการรายได้ตั้งแต่0 บาทจนถึงรายได้ระดับ100 ล้านแล้วนะครับไม่ต้องเปลี่ยนโปรแกรมให้ยุ่งยากอะไรครับรีวิวที่ดีก็ต้องมีข้อสังเกตใช่ไหมล่ะครับกองบรรณาธิการเทคนิคของ BT นะครับก็ชี้ชัดนะครับว่า Peak ไม่ได้เหมาะสมกับทุกธุรกิจอันนี้แน่นอนเหมือนผมบอกตอนต้นซื้อมาขายไปอันนี้สบายแต่ถ้าเป็นธุรกิจเฉพาะนะครับเช่นปั๊มน้ำมันนะครับร้านขายยาโรงพยาบาลโอ้โหยาเยอะมากเลยการรักษาของหมอค่าหัตถการนู่นนี่นั่นหรือธุรกิจโรงงานที่มีกระบวนการผลิตที่ซับซ้อนนะครับเอาวัตถุดิบ A มาชน B เกิด C ไปเป็นสิ่งนั้นขายราคานี้แทนราคาโน้นโอ้โหอันนี้โปรแกรมเฉพาะทางจัดการอย่าง ERP จะเหมาะสมกับคุณมากกว่าครับอีกหนึ่งสิ่งที่เราพบเกี่ยวกับ Peak ครับก็คือข้อจำกัดในการเข้าถึง
ปัจจุบันนี้นะครับหน้าต่างการใช้งานเนี่ยเอาจริงๆเหมาะกับบนเว็บไซต์ที่ใช้คอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อปดูนะครับก็คือจอกว้าง16:9แบบนี้คุณก็จะเห็นเต็มตาเต็มอารมณ์แบบนี้นะครับสวยสดงดงามทำดูดีแต่กับสมาร์ทโฟนครับต้องยอมรับนะครับว่ายังไม่มีแอปพลิเคชันเอาไว้ให้ใช้งานแต่ว่าเราสามารถเปิดเบราว์เซอร์ดูได้เหมือนกันแต่สัดส่วนทั้งหมดนี้ยังคงเป็นแบบเว็บไซต์นะครับฉะนั้นมันจะต้องไถถูต่างๆนะครับเพื่อจะดูไม่ได้เป็นลักษณะการทำแบบ responsive ที่เป็นแนวยาวลงมานะครับเราคงต้องเลื่อนเองนะครับซ้ายขวาหน้าหลังแต่ทั้งนี้ก็ทราบว่าทางพีคเขากำลังพัฒนาแอปอยู่นะครับเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวมาอัปเดตให้ทราบกันอีกทีถึงเวลานั้นก็ดูสบายเลยถึงตรงนี้ผมก็ปิดคลิปง่ายๆครับว่าบริษัทไหนที่รู้สึกว่าการทำบัญชีมันจุกจิกกินเวลาการทำงานในแต่ละวันไปมากนี่คุณลองหาตัวช่วยเป็นพีคสิครับพีคแพลตฟอร์มนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกประหยัดเวลาในการทำบัญชีครบจบได้บนโลกดิจิทัลเลยก็เหมือนการสร้างเสาเข็มของบ้านปักลงไปให้ฐานรากแข็งแรงยกระดับบริษัทให้มั่นคงปลอดภัยนะครับพีคอัศจรรย์การบัญชีใช้แล้วตาสว่างเหมือนผมเลยครับ